นาวิกโยธินสหรัฐกองบังคับการและกองร้อยบริการจากกำลังรบนาวิกโยธิน Pacific U.S. Marine Corps Forces Pacific ได้รับการสอนจากสมาชิกกรมทหารราบนาวิกโยธินใน French Polynesia กองทัพฝรั่งเศสที่ใช้ FAMAS ปืนไรเฟิลจู่โจมจากโรงงานผลิตอาวุธซองเอเตียนปืนกล FN Mac Mitrailleuse d'Appui Général และปืนเล็กยาวจู่โจม FN Scar HPR EFI Précision Rifle ที่เมืองอาฮูตาอิติ French Polynesia เมื่อเดือนสิงหาคมวันที่ 29 2023 งานนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จัดให้มีการดำเนินการฝึก2ฝ่ายที่เข้มงวดระหว่างนาวิกโยธินแปซิฟิกและกองทัพฝรั่งเศสเพื่อกระชับความสัมพันธ์สร้างความเคารพซึ่งกันและกันในหมู่พันธมิตรและหุ้นส่วนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกการดำเนินการฝึกซ้อม2ฝ่ายระดับยุทธวิธี 27 สิงหาคมถึง 9 กันยายน 2023 นาวิกโยธินฝรั่งเศสนำนาวิกโยธินแปซิฟิกของสหรัฐผ่านการฝึกในชั้นเรียนและกิจกรรมการฝึกอบรมที่หลากหลายครอบคลุมหัวข้อต่างๆรวมถึงการแนะนำอาวุธและการจัดการไรเฟิลจู่โจม FAMAS Fusil d'assaut de la Manufacture d'Armes de Saint-Étienne และปืนเล็กยาวจู่โจมหน่วยปฏิบัติการพิเศษโรงงานอาวุธแห่งชาติ FN Scar H Fabrique Nationale d'Armes Special Operations Forces Combat Assaut Rifle อีเวนต์ทางกำลังกายอย่างเช่นด่านทดสอบกำลังใจทางสิ่งกีดขวางบนบกและในทะเลการฝึกการสู้รบระยะประชิดและยุทธวิธีปฏิบัติการทางทหารบนภูมิประเทศสิ่งปลูกสร้างการฝึกกับพันธมิตรชาวฝรั่งเศสของเราในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยถือเป็นโอกาสอันล้ำค่า Captain Tyler J. Ashton ผู้บังคับกองร้อยกองบังคับการและกองบริการกำลังรบนาวิกโยธินแปซิฟิกกล่าวการเรียนรู้จากพวกเขาและการฝึกที่ยากลำบากร่วมกันได้กระชับความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของเราและเราทุกคนตั้งตารอที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้กับโอกาสในการมีส่วนร่วมในอนาคตตลอดระยะเวลาที่อยู่ในตาอิตินาวิกโยธินแปซิฟิกมีโอกาสที่จะนำการสอนและการฝึกทั้งหมดไปปฏิบัติจริงในระหว่างการใช้งานภาคปฏิบัติจริงหลายครั้งหลังจากที่พวกเขาได้รับคำแนะนำและการสอนเกี่ยวกับ FAMAS พวกเขาได้ดำเนินการฝึกการยิงด้วยกระสุนจริงเพื่อรับประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นของระบบอาวุธนอกจากนี้นาวิกโยธินทุกคนยังว่ายผ่านเส้นทางน้ำในทะเลที่มีอุปสรรคเต็มรูปแบบและยังวิ่งแข่งทำเวลาให้ดีที่สุดเพื่อผ่านเส้นทางสิ่งกีดขวางบนบกผมดีใจมากที่มีนาวิกโยธินสหรัฐอยู่ที่นี่ในตาอิติและในระหว่างการฝึกซ้อมครั้งนี้ French Army Captain Xavier Viale นายทหารประสานงานฝรั่งเศสกรมทหารราบนาวิกโยธินใน French Polynesia กองทัพฝรั่งเศส French Armed Forces กล่าวมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนในการเรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกันและพฤติกรรมที่แตกต่างกันของเรา Pacific Marines จัดการฝึกกับทั้ง3กองร้อยของกรมนาวิกโยธินของฝรั่งเศสซึ่งทำให้เหล่านาวิกโยธินสหรัฐเข้าใจส่วนประกอบต่างๆขององค์กรทหารกองทัพฝรั่งเศสใน French Polynesia การเรียนการสอน2 สัปดาห์ทำให้นาวิกโยธินแปซิฟิกมีโอกาสทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์เรียนรู้ยุทธวิธีและบูรณาการเข้ากับพวกเขาในเหตุการณ์ทางยุทธที่แตกต่างกันแม้จะมีอุปสรรคด้านภาษาพวกเขาก็ยังทำให้เรามีส่วนร่วมอยู่เสมอและรู้สึกตื่นเต้นที่จะร่วมงานกับเรา Corporal Alan Reyes นักวิเคราะห์ทรัพยากรการจัดการการเงิน Pacific Marines กล่าวเป็นเรื่องน่าสนใจที่ได้เห็นว่ากลยุทธ์ของพวกเขาแตกต่างจากเราอย่างไรการฝึกนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการรำลึกถึงวันบาเซประจำปีของกองทัพฝรั่งเศสในประเทศตาอิติสมาชิกจากทั้ง2กองทัพมารวมตัวกันเพื่อแข่งขัน
ในการพบกันที่สนามตลอดทั้งวันตามด้วยพิธีตอนเย็นเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญและความเสียสละของผู้พิทักษ์ชาวฝรั่งเศสแห่งหมู่บ้านบาเซย์ในปี 1870 นี่เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันที่นาวิกโยธินแปซิฟิกได้เข้าร่วมที่พิธีดังกล่าวเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองพันธมิตรเนโตยุทธการที่บาเซย์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน 1870 ในระหว่างสงครามฟรังโกปรัสเซียนกำลังรบนาวิกโยธินสหรัฐประจำภูมิภาคแปซิฟิกเป็นหน่วยบัญชาการปฏิบัติการที่ใหญ่ที่สุดในนาวิกโยธินและเป็นกำลังรบพ้นทะเลของประเทศในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก Pacific Marines ทำหน้าที่เคียงข้างกำลังรบร่วมและพันธมิตรที่มีจุดประสงค์เดียวกันเพื่อดำรงและรักษาภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้าง U.S. Marine Corps Video by Corporal Dylan Buck Story by Captain Miracle Ridenhour เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์